ชิบะที่โดนแมวตกวันจึงเริ่มฝึกเพื่อแก้แค้นแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ยังสู้หมัดแมวไม่ไหวเลยแอบไปฝึกอย่างลับๆไม่ให้แมวรู้หลังจากฝึกอย่างหนักวันล้างตาก็มาถึงครั้งนี้ไม่ยอมถอยแต่ก็ยังสู้ไม่ได้แต่แล้วชิบะงัดไม้ตายออกมาโชว์ฝีมือที่ฝึกมาใส่เจ้าแมวที่ถูกมองเป็นมุมสุดท้ายชิบะก็ชนะแมวดูภูมิใจสุดๆไปเลย